สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับ Depressive Disorder หรือโรคซึมเศร้านั้นมันต่างกับคนทั่วไปที่เศร้าเสียใจยังไงนะครับการสูญเสียนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของความผิดหวังในความรักการเรียนการทำงานหรือการที่เราพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักหรือประสบกับความผิดหวังอย่างรุนแรงเนี่ยมันทำให้เกิดความโศกเศร้าชวนเพื่อนพี่น้องที่รักนะครับลองไปดูสถิตินะครับของกรมสุขภาพจิตนะครับที่บันทึกไว้ในเดือนมิถุนายน 2562 นะครับโดยทางกรมสุขภาพจิตเราท่านได้ระบุถึงสถิติจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับ World Health Organization นะเขาได้ระบุว่าในปีคริสต์ศักราช 2017 นะครับมีผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าทั่วโลกเลยนะครับจากคน 7,000 ล้านคนเนี่ยมีผู้ป่วยซึมเศร้าทั่วโลกเนี่ยประมาณ322ล้านคน 7,000 ล้านก็ 10% ก็คือ700ล้านแต่ว่า322ล้านที่พบว่าป่วยเป็นโรคซึมเศร้านั้นคิดเป็นประมาณ4.4% ของประชากรนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีอาการป่วยด้านซึมเศร้าถึง4คนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากว่าคนทั้งโลกเนี่ยจะต้องถูกครอบงำหรือตกอยู่ในอาการของโรคซึมเศร้าทำให้ชีวิตเขาดิ่งลงในอาการของโรคซึมเศร้าทำให้ชีวิตเขาดิ่งลงนะครับแล้วก็ขาดความสุขนะครับมีตัวเลขที่น่าเป็นห่วงอีกครับคือในประเทศไทยเองเนี่ยปี 2551 เนี่ยมีคนไทยป่วยเป็นซึมเศร้า 1,500,000 คนนะครับแล้วพบว่าผู้หญิงเนี่ยมากกว่าผู้ชายถึง 1.7 เท่านะครับซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในวัยทำงานนะครับวัยทำงานเนี่ยตั้งแต่อายุ 25-59 ปีนะ62%เลยนะครับนะฮะรองลงมาก็เป็นวัยสูงอายุ60ปีแล้วมีสถิติหนึ่งครับน่าเป็นห่วงคือเยาวชนหรือลูกหลานเราเนี่ยอายุ 15-24 ปีเนี่ยนะครับป่วยเป็นซึมเศร้าถึง11.5%คือใน100 คนเป็น10 คนนะแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่าวัยทำงานหรือวัยอาวุโสนะครับแต่ว่าวัยอาวุโสนะครับแต่ว่าลูกหลานเป็นช่วงที่กำลังเติบโตจะเป็นกำลังสำคัญของชาติเป็นความหวังเป็นพลังใจของทุกครอบครัวแต่มันมาเกิดอาการของโรคซึมเศร้ามาบั่นทอนอย่างเงี้ยซะก่อนนะครับซึ่งสถิติเหล่านี้นะครับในปี 2561 เนี่ยอัตราของกลุ่มเยาวชน 20-24 ปีที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 5.33 นะครับต่อประชากร100,000 คนหมายว่า100,000 คนเนี่ยเจอลูกหลานเนี่ยมีอัตราซึมเศร้าเพิ่มขึ้นถึง 5.3 นะครับตายนะครับก็คือว่าที่ไปมีการเสียชีวิตแล้วก็ได้ลงประวัติว่าเป็นการฆ่าตัวตายเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 4,000 คนแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าที่เขาฆ่าตัวตายแต่เขาไม่อยากลงเป็นสถิติที่เขาฆ่าตัวตายแต่เขาไม่อยากลงเป็นสถิติฆ่าตัวตายเพราะเสียประวัติกระทบกระเทือนถึงครอบครัวเขาเนี่ยอีก 3,000 กว่าคนเพราะฉะนั้นปีหนึ่งโดยเฉลี่ยในระยะเวลาช่วง 2-3 ปีมานี้เนี่ยมีสถิติการทำร้ายชีวิตฆ่าตัวตายเนี่ยในประเทศไทยถึงประมาณ 7,000 คนนั่นหมายความว่าปีหนึ่ง300 กว่าวันเนี่ยทุกๆวันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีเนี่ยมีคนทำร้ายชีวิตตัวเองถึง20 คนนะในประเทศของเราซึ่งรุนแรงมากเลยนะครับถ้าเทียบกับไวรัสหรืออาการป่วยอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นประเด็นแล้วถ้าอย่างนั้นคนทั่วไปที่เขาซึมเศร้าที่เขาเสียใจเนี่ยมันจะแตกต่างกับอาการของโรคซึมเศร้าอย่างไรนะครับเลยขออนุญาตเชิญชวนเพื่อนพี่น้องที่รักนะครับเราลองมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับว่าแล้วถ้าคนทั่วไปเสียใจจุดบ่งนะครับว่าแล้วถ้าคนทั่วไปเสียใจจุดบ่งชี้ไหนล่ะที่จะบอกว่า
มันเริ่มจะมีโอกาสสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะเป็นโรคซึมเศร้านะครับก็คือมีอาการหดหู่เสื่องซึมซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อไปแต่อาการเหล่านี้มันเป็นต่อเนื่องไปถึง14วันหรือ2สัปดาห์ต่อเนื่องเลยอย่างนี้ก็คือเริ่มควบคุมไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่14วันขึ้นไปเนี่ยก็ควรที่จะได้เข้าไปพบจิตแพทย์เพื่อขอคำแนะนำในการดูแลหรืออาจจะไปถึงการรักษาถ้าได้รับการวินิจฉัยว่ามันมีอาการเริ่มต้นของโรคซึมเศร้าแล้วนะครับโดยอาการที่พูดถึงว่าติดต่อกัน14วันเนี่ยมันมีอาการอะไรบ้างนะครับมันก็แบ่งเป็น 3-4 ด้านหลักๆนะคือในด้านของอารมณ์นะฮะหรือความรู้สึกเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกเศร้าตลอดเวลานะครับไม่สามารถควบคุมอารมณ์เศร้าได้ร้องไห้ตลอดเวลาไม่สามารถบังคับให้หยุดร้องไห้ได้นะครับจนกระทั่งเขาหยุดของเขาไปเองแต่จะคุมเหมือนกับคนทั่วไประงับไว้นะอย่าเพิ่งร้องนะอย่างเงี้ยเมื่อมีอาการของโรคแล้วมันคุมไม่ได้น้ำตาไหลพรากเลยอย่างการซึมเศร้านะครับแค่ร้องเพลงเพราะสักเพลงหนึ่งหรือฟังเพลงเพราะสักเพลงน้ำตามันไหลพรากออกมาไม่หยุดเลยครับหรือคุยกับเพื่อนหรือคนใกล้ชิดอยู่ดีๆพูดแค่บางเรื่องเนี่ยน้ำตามันไหลไม่หยุดเลยแล้วก็บังคับให้หยุดไม่ได้ด้วยนะครับซึ่งขณะที่เรามีอาการเราไม่เข้าใจตัวเองหรอกครับเพราะว่าระบบสมองความคิดมันเริ่มแปรปรวนแล้วแต่คนรอบข้างเนี่ยนะครับหรือผู้ดูแลเนี่ยจะสังเกตเห็นแล้วปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้นะคือยังคุมตัวเองได้นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของอารมณ์ก็คือบางทีก็หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะครับเคยสนใจเรื่องอะไรต่างๆที่เองชอบตัวเองสนใจอยู่กลับไม่สนใจแล้วกลับเฉยเมยลงไปซะแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าติดขัดทางความคิดรู้สึกอึดอัดรู้สึกผิดว่าตัวเองนี่ผิดนะครับไร้คุณค่าอย่างเคยทำอะไรได้ขณะนี้รู้สึกว่าไม่สำเร็จเฟลนะฮะตัวเราเริ่มไม่มีความหมายคราวนี้ในทางความคิดเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมองโลกแง่ร้ายไปหมดเลยอย่างผมช่วงที่มีอาการซึมเศร้าเนี่ยผมหาข้อเสียได้หมดมองแง่ร้ายได้หมดเลยมองอะไรผิดไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตข้อหนึ่งนะครับแล้วก็เฉยชานะครับเริ่มตำหนิตัวเองอย่างรุนแรงแล้วนะครับสมาธิก็ไม่ค่อยได้แล้วจะคิดจะจดจ่อเรื่องอะไรไม่ค่อยได้นะความจำก็ลดน้อยลงนะครับตัดสินใจอะไรก็ไม่กล้าตัดสินใจไม่ได้แล้วที่สำคัญครับอันนี้น่าเป็นห่วงคิดจะทำร้ายตัวเองคิดจะฆ่าตัวตายซึ่งการรับมือกับเรื่องเหล่านี้เดี๋ยวเราจะได้คุยกันในตอนต่อๆไปแต่นี่คือให้สังเกตอาการก่อนนะครับแล้วในด้านการกระทำครับอันนี้ชัดเลยปลีกตัวเองออกไปเริ่มโดดเดี่ยวตัวเองนะครับแตกแยกออกไปนะครับไม่ค่อยอยากจะพูดคุยไม่ค่อยอยากจะสื่อสารกับใครและเก็บตัวนะครับแล้วก็แน่นอนครับไม่สนใจรูปร่างหน้าตาตัวเองจะล้างหน้าแปรงฟันหรือไม่นะครับแล้วก็ทำอะไรก็เคลื่อนไหวช้าลงอย่างผมเองในทางร่างกายนี่จากประสบการณ์ผมนะครับซึ่งผู้ป่วยผู้ฟื้นฟูแต่ละคนมีความแตกต่างกันอย่างผมเนี่ยเวลาหมดแรงท้อแท้หมดอะไรตายอยากนอนติดเตียงเลยนะครับแต่สำหรับบางคนก็จะมีอาการนอนไม่หลับหรือถ้าหลับก็หลับมากเลยไม่อยากลุกจากเตียงไม่มีแรงจูงใจที่จะไปทำอะไรแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเรื่องของการกินเนี่ยบางคนก็จะกินมากผิดปกติเลยหรือบางคนก็ไม่กินเลยหรือบางคนก็ไม่กินเลยนะครับนั่นคือเหตุผลให้น้ำหนักตัวถ้าไม่เหวี่ยงขึ้นมากก็น้ำหนักลดหวบเลยอย่างนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นได้ชัดแล้วก็อันนี้พูดคุยได้นะครับสำหรับผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้วความต้องการทางเพศหรือเพศสัมพันธ์มันจะน้อยลงไปด้วยเพราะจิตใจมันห่อเหี่ยวแล้วมันไม่ได้ไปสนใจในเรื่องเหล่านั้นแล้วอันนี้แน่นอนครับถ้าปล่อยไว้นานปัญหาในครอบครัวคู่ครองหรือคู่สมรสก็อาจจะตามมานะครับเพราะว่าเพศสัมพันธ์ก็มีความสำคัญในการที่เราจะดูแลคู่ครองคนรักของเราซึ่งกันและกันนะครับปัญหาเรื่องสุขภาพแบบที่เราไม่เคยรู้สาเหตุมาก่อนอยู่ดีๆก็
ท้องเสียขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับหรือว่าอยู่ดีก็ปวดหัวขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับถ้ามันมีอาการเหล่านี้ต่อเนื่องกันถึง14วันหรือ2สัปดาห์แล้วเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเราได้ให้เวลากับตัวเองและคนที่รักนะครับไปพบจิตแพทย์นะครับเพื่อรับฟังแล้วก็วินิจฉัยอาการจะได้ดูแลกันต่อไปจะไม่ลามจะไม่เป็นไปมากกว่านั้นนะครับไม่ต้องมาวนเวียนอยู่กับการกำเริบของอาการอยู่บ่อยครั้งนะครับซึ่งจิตแพทย์ในเมืองไทยเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยท่านก็รักษาความลับของผู้ป่วยอย่างดีตลอดมาแล้วก็พัฒนาไปแม้กระทั่งซองยานะครับก็ไม่มีชื่อโรงพยาบาลก็เป็นซองเปล่าๆนะครับแล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าการไปพบจิตแพทย์นั้นน่าอับอายผมอยากจะบอกว่าโรงพยาบาลจิตเวชในปัจจุบันนั้นสวยงามทันสมัยนะครับแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนคุณหมอนะครับถึงแม้จะมีคนไข้มากแต่ท่านก็มีจิตเมตตาพร้อมที่จะรับฟังเรานะครับแล้วก็ถ้าท่านข้ามพ้นสิ่งกีดขวางเหล่านี้ไปได้แล้วท่านไปพบจิตแพทย์แล้วคุณหมออาจจะวินิจฉัยว่ามันเป็นแค่เศร้าเล็กน้อยอาจจะไม่ได้ถึงเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้คุณหมอก็จะแนะนำให้ดูแลไปตามอาการที่ปรากฏในขณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมขอส่งความปรารถนาดีและพลังใจถึงเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับท่านใดที่สงสัยอาการตัวเองตัวช่วยครับเรามีจิตแพทย์ที่ดีที่อุทิศตัวอีกมากมายเหมือนกับคุณหมอที่เสียสละชีวิตแล้วก็อุทิศตัวเพื่อรักษาผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสรุนแรงเหล่านี้ครับเหมือนกันจิตวิญญาณของแพทย์นั้นก็อยากช่วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็คนในครอบครัวก็เป็นห่วงเป็นใยเรานะครับหรือไม่มีใครเป็นเพื่อนไปเองเลยครับเพราะอะไรเพราะวันที่เราเข้มแข็งกลับมาใช้ชีวิตได้สดชื่นคนที่มีความสุขคนแรกก็คือตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนพี่น้องจับมือไว้แล้วก้าวไปสู่สุขภาวะด้วยกันใจความยากลำบากและอุปสรรคของท่านผมเข้าใจทราบซึ้งดีครับเพราะผมวนเวียนอยู่ในการป่วยของโรคจิตเวชถึง25ปีเพราะผมไม่เข้าใจกระบวนการไม่เข้าใจถึงขั้นตอนการฟื้นคืนสู่สุขภาวะไม่ยอมรับตัวเองว่าป่วยนั่นคือเหตุผลที่ผมเมื่อมีโอกาสฟื้นคืนมาได้แล้วในวัย50ปลายแล้วเนี่ยผมไม่อยากเห็นเพื่อนพี่น้องคนไหนนะครับต้องมาป่วยวนซ้ำป่วยซากอยู่อย่างผมนะสูญเสียชีวิตในวัยรุ่นวัยทำงานไปเพราะอาการของโรคอยากเห็นท่านกลับมามีชีวิตที่เพราะอาการของโรคอยากเห็นท่านกลับมามีชีวิตที่สดใสมีความสุขนะครับแล้วก็ใช้เวลาการรักษาที่ไม่ยืนยาวมากนักแล้วสามารถกลับไปสู่การเรียนกลับไปสู่การทำงานกลับไปสู่การใช้ชีวิตครอบครัวและคืนคนที่น่ารักกลับไปให้ครอบครัวของท่านคือภาคภูมิใจในตัวเองกลับมาสู่ตัวท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อร่วมทางจิตเวชสู่สุขภาวะขอเป็นกำลังใจให้ท่านแล้วเราจะพบกันอีกในตอนต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าดีและมีประโยชน์อยากจะติดตามต่อเนื่องเราออนไลน์ตอนใหม่ๆทุกวันอาทิตย์อังคารและพฤหัสนะครับหรือถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์และห่วงใยเพื่อนคนใกล้ชิดเราก็กดแชร์แบ่งปันไปนะครับเพื่อเกื้อกูลกันให้สังคมของเราเป็นสังคมแห่งความรักความห่วงหาอาทรนะครับเริ่มต้นที่เราได้ทุกคนทุกๆวันแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ